คนที่ทำงานเรื่องสันติศึกษาเนี่ยนะครับพยายามที่เราจะดูว่าเราจะมีเครื่องมือเราจะมีวิธีการยังไงให้จับสัญญาณว่าตอนนี้ความรุนแรงมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วอืมใช่ไหมฮะคือตอนเนี้ยนะครับมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าฮันนีมูนฮันพีเรียดนีมูนหรือเปล่าครับค่ะอ่าผ่านพ้นช่วงฮันนีมูนไปแล้วเนี่ยรัฐบาลนะครับยังไม่สามารถที่จะสร้างกลไกหรือกระบวนการซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้ารู้สึกความเป็นส่วนหนึ่งกับกระบวนการซึ่งเขาจับไม้จับมือกันได้แล้วเนี่ยสังคมจะมีลักษณะออกจากกันมากขึ้นอีกครั้งมันจะเกิดความขัดแย้งและอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงในแง่ที่ว่าเมื่อรัฐบาลซึ่งปรองดองกันชั่วคราวเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นอาจจะนำมาสู่ความขัดแย้งภายนอกซึ่งเป็นความขัดแย้งของอืมมวลชนซึ่งสนับสนุนก็ได้ในอนาคตครับ